นิยายทะเลทรายเรื่องรักข้ามทะเลทรายแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของห้องทำงานในพระราชวังกลางทะเลทรายท่านชิคอาลีผู้นำประเทศอาบูดาบีวัย35 ปีกำลังทบทวนเอกสารสำคัญบนโต๊ะทำงานอย่างจดจ่อแต่แล้วเสียงของราจีฟเลขานุการส่วนตัวก็ดังขึ้นที่หลังประตูท่านชิคครับรถพร้อมแล้วขอรับขอบใจมากราจีฟเดี๋ยวฉันจะรีบลงไปจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนสวมเสื้อคลุมสีขาวทับสูทสีเทาเข้มก่อนจะเดินออกจากห้องทำงานขณะที่เดินลงบันไดหินอ่อนอาลีก็นึกถึงการเดินทางครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นการเจรจาธุรกิจในประเทศไทยครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเศรษฐกิจของประเทศของเขาทุกอย่างเรียบร้อยนะราจิฟครับท่านชิคผมได้ยืนยันกำหนดการทั้งหมดแล้วเราจะถึงกรุงเทพในเวลาประมาณ6 โมงครับราจิฟตอบพลางเปิดแล็ปท็อปเพื่อทบทวนตารางเวลารถแล่นออกจากพระราชวังมุ่งหน้าสู่สนามบินอาลีมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นทิวทัศน์ของเมืองที่ทันสมัยตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้าตัดกับผืนทะเลทรายสีทองเขารู้สึกภาคภูมิใจในความก้าวหน้าของประเทศแต่ก็ตระหนักดีว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องพัฒนาราจิฟเธอว่าโครงการลงทุนในภาคเหนือของไทยจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนท่านชิคอาลีถามขึ้นราจิฟที่กำลังก้มหน้าก้มตาดูแล็ปท็อปก็เงยหน้าขึ้นจากข้อมูลที่เรามีโอกาสค่อนข้างสดใสครับพื้นที่นั้นมีศักยภาพสูงในด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และยังมีการลงทุนขนาดใหญ่ไม่มากนักแต่เราก็ต้องระวังเรื่องผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นด้วยนะฉันไม่อยากให้โครงการของเราไปทำลายวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาแน่นอนครับท่านชิคเราวางแผนที่จะพบกับผู้นำชุมชนและนักอนุรักษ์ท้องถิ่นด้วยราจีฟยืนยันรถแล่นมาถึงสนามบินอาลีและคณะขึ้นเครื่องบินส่วนตัวการเดินทางผ่านไปอย่างราบรื่นและในที่สุดพวกเขาก็มาถึงกรุงเทพที่สนามบินสุวรรณภูมิคณะของอาลีได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยพวกเขาเดินทางไปยังโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพเพื่อพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการประชุมในวันรุ่งขึ้นเช้าวันต่อมาหลังจากการประชุมเบื้องต้นกับนักธุรกิจและเจ้าหน้าที่รัฐอาลีตัดสินใจที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ทันทีท่านชิคครับผมขอแนะนำให้เราพักสักคืนก่อนจะเดินทางต่อดีไหมขอรับไม่เป็นไรราจิฟเรามีเวลาจำกัดฉันอยากไปดูพื้นที่จริงโดยเร็วที่สุดด้วยความมุ่งมั่นของอาลีคณะจึงออกเดินทางไปที่เชียงใหม่ทันทีพวกเขาเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวจากตัวเมืองเชียงใหม่ต่อด้วยรถยนต์เพื่อมุ่งหน้าสู่พื้นที่โครงการในเขตอำเภอแม่แจ่มระหว่างทางอาลีนั่งมองวิวทิวทัศน์ของภูเขาและป่าไม้ที่เขียวขจีแตกต่างจากบ้านเกิดของเขาอย่างสิ้นเชิงเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของธรรมชาติแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกขณะที่รถกำลังเลี้ยวโค้งบนถนนคดเคี้ยวจู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับกระทันหันคนขับพยายามสตาร์ทรถหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จเกิดอะไรขึ้นราจิฟขอโทษครับท่านชิคผมคิดว่า
รถเราน่าจะเสียครับราจีฟรีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือแต่สัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่แทบไม่มีเลยท่านชี้ครับเราอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดประมาณ10 กิโลเมตรผมว่าเราควรแต่ก่อนที่ราจีฟจะพูดจบเสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นจากท้องฟ้าตามด้วยสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักพายุฤดูร้อนอันตรายมากนะครับเราต้องหาที่หลบกันแล้วครับอาลีมองไปรอบๆเห็นเพิงไม้เก่าๆอยู่ไม่ไกลนักพวกเขาจึงพากันไปพักที่นั่นเพื่อหลบฝนแต่ระหว่างทางอาลีก็ลื่นล้มลงกับพื้นเปื้อนดินโคลนไปหมดเขารู้สึกเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรงท่านชิกราจีบร้องเสียงหลงรีบเข้าไปช่วยพยุงเจ้านายทันทีจากนั้นพวกเขาก็พากันเข้าไปในเพิงไม้เก่าๆข้อเท้าของเขาเริ่มบวมและเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆราจีบพยายามโทรขอความช่วยเหลืออีกครั้งแต่ก็ไม่มีสัญญาณท่านชี้ครับผมจะออกไปขอความช่วยเหลือนะครับระวังตัวด้วยนะราจีบจากนั้นราจีบและคนขับรถก็ออกไปท่ามกลางสายฝนทิ้งให้อาลีอยู่ในเพิงไม้เพียงลำพังเขานั่งมองฝนที่ตกกระหน่ำนึกไม่ถึงว่าการเดินทางครั้งนี้จะพลิกผันได้ขนาดนี้ขณะที่กำลังครุ่นคิดอาลีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านนอกเขาเงี่ยหูฟังอย่างระมัดระวังหวังว่าจะเป็นราจีบที่กลับมาพร้อมความช่วยเหลือแต่แล้วเงาของร่างหญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏที่ประตูเพิงพักนั้นเธอสวมชุดชาวเขาสีสันสดใสในมือถือตะกร้าใส่สมุนไพรสวัสดีค่ะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะอาลีมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความประหลาดใจไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังจะพาเขาไปพบกับอะไรนาราย่างเท้าเข้าไปในเพิงไม้อย่างระมัดระวังสายตาจับจ้องไปที่ชายแปลกหน้าในชุดสูทเปียกปอนผมและคราวรุงรังจากสายฝนเธอสังเกตเห็นสีหน้าเจ็บปวดของเขาและข้อเท้าที่บวมเป่งคุณบาดเจ็บนี่เดี๋ยวฉันช่วยนะคะอาลีลังเลเล็กน้อยแต่ความเจ็บปวดทำให้เขาต้องยอมรับความช่วยเหลือนั้นขอบคุณมากครับผมชื่ออาลีครับเขาเกือบจะหลุดปากบอกชื่อจริงแต่ยังไว้ได้ทันนาราคุกเข่าลงข้างๆเธอวางตะกร้าสมุนไพรและเริ่มตรวจดูอาการบาดเจ็บฉันชื่อนาราค่ะดูเหมือนคุณจะข้อเท้าแพลงแต่ไม่น่าจะหักนะคะเธอหยิบสมุนไพรหลายชนิดออกมาจากตะกร้าเริ่มบดและคั้นน้ำอย่างคล่องแคล่วอาลีมองด้วยความสนใจนั่นคืออะไรเหรอครับเขาถามอย่างอยากรู้นาราอธิบายพลางทำงานไปด้วยนี่คือไพรค่ะช่วยลดอาการอักเสบได้ดีส่วนนี้ก็คือขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการปวดจากนั้นเธอก็ผสมสมุนไพรเข้าด้วยกันจนเป็นยาพอกแล้วนำมาประคบลงที่ข้อเท้าของเขาอย่างนุ่มนวลเขารู้สึกถึงความเย็นและกลิ่นหอมของไพรคุณเป็นหมอหรอครับอาลีถามรู้สึกประหลาดใจในความรู้และทักษะของเธอไม่หรอกค่ะฉันเป็นแค่ลูกสาวหมอพื้นบ้านในหมู่บ้านเราสืบทอดความรู้เรื่องสมุนไพรกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะอาลีพยักหน้าด้วยความเข้าใจนึกถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมในหมู่บ้านเกิดของเขาน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับฉันมาเก็บสมุนไพรค่ะ
แถวนี้มีสมุนไพรหลากหลายชนิดฉันมักจะมาเก็บที่นี่ทุกครั้งเพราะดินชื้นทำให้รากถอนง่ายขึ้นอาลีรู้สึกทึ่งกับความรู้และความเข้าใจในธรรมชาติของนาราเขาเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นความเจ็บปวดที่ข้อเท้าก็บรรเทาลงแล้วคุณล่ะคะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ในชุดแบบนี้ได้ผมผมเป็นนักธุรกิจครับมาดูพื้นที่เพื่อการลงทุนแต่รถก็ดันมาเสียระหว่างทางนะครับแปลกจังเลยนะคะไม่ค่อยมีนักธุรกิจมาแถวนี้หรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมาเดินป่ามากกว่าขณะที่ทั้งสองคุยกันฝนข้างนอกก็เริ่มซาลงนาราจึงมองออกไปดูข้างนอกก่อนจะหันมาพูดกับท่านชีคฝนใกล้หยุดแล้วค่ะแต่คุณยังเดินไม่ได้ฉันว่าเราควรพาคุณไปที่หมู่บ้านของฉันดีกว่าที่นั่นมีหมอพื้นบ้านที่จะช่วยรักษาคุณให้ดีกว่าฉันอาลีลังเลอีกครั้งเขานึกถึงราจิปและคนอื่นๆที่ออกไปขอความช่วยเหลือแต่ก็รู้ว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานแล้วเพื่อนของผมล่ะครับไม่ต้องห่วงค่ะฉันจะบอกชาวบ้านให้ช่วยตามหาพวกเขาทุกคนรู้จักป่าแถวนี้ดีในที่สุดอาลีก็ตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของนาราเธอช่วยพยุงเขาลุกขึ้นยืนและประคองเขาออกจากเพลิงทันทีที่ก้าวออกมาอาลีก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้าหุบเขาที่เขียวขจีทอดยาวใกล้สุดลูกหูลูกตาสายหมอกบางๆลอยอ้อยอิงเหนือยอดไม้กลิ่นดินและพืชหอมกรุ่นหลังฝนตกว้าวสวยมากเลยครับนี่เพิ่งเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นนะคะรอให้คุณได้เห็นทั้งหุบเขาก่อนสิคุณจะชอบมากกว่านี้จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเดินทางช้าๆไปตามเส้นทางแคบๆที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขานาราคอยช่วยประคองอาลีอย่างระมัดระวังพลางชี้ให้เขาดูพืชพันธุ์ต่างๆระหว่างทางอาลีฟังอย่างตั้งใจเขารู้สึกเหมือนได้เข้าสู่โลกใหม่ที่แตกต่างจากสิ่งที่เขาคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงหลังจากเดินทางมาประมาณครึ่งชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงจุดที่สามารถมองเห็นหมู่บ้านได้บ้านไม้หลังคามุงจากตั้งเรียงรายอยู่ในหุบเขาควันจากเตาลอยขึ้นเป็นสายอย่างสวยงามนั่นคือบ้านของฉันค่ะนาราบอกด้วยความภาคภูมิใจพร้อมกับชี้นิ้วไปที่หมู่บ้านเหล่านั้นหมู่บ้านของเราเป็นชุมชนเก่าแก่เราอยู่กับธรรมชาติมาหลายชั่วอายุคนแล้วอาลีมองภาพตรงหน้าด้วยความประทับใจเขานึกถึงโครงการลงทุนที่วางแผนไว้และเริ่มตระหนักว่าอาจจะต้องทบทวนใหม่ทั้งหมดขณะที่พวกเขากำลังเดินลงเขาไปยังหมู่บ้านจู่ๆก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลังท่านชิคท่านชิคครับอาลีหันไปมองเห็นราจิบวิ่งหอบแหกๆมาหาพวกเขานาราหันไปมองอาลีด้วยความสงสัยชิคอาลีกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดเผยความจริงเขาไม่รู้ว่าการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงจะส่งผลอย่างไรต่อความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะก่อตัวและต่อมุมมองที่มีต่อโครงการการลงทุนในพื้นที่แห่งนี้นาราจ้องมองอาลีด้วยสายตาที่ผสมปนเประหว่างความสงสัยและความผิดหวังคุณเป็นท่านชิคทำไมคุณถึงต้องโกหกฉันด้วยก่อนที่อาลีจะตอบราจิบก็วิ่งมาถึงพอดีท่านชิคครับผมดีใจมากที่เจอท่านเราตามหาท่านทั้งคืนเลยอาลียกมือห้ามราจิบไว้เขาหันไปหานาราผมขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริงผมแค่
ไม่อยากให้คุณปฏิบัติกับผมแตกต่างออกไปฉันคิดว่าเราเข้าใจกันผิดแล้วล่ะค่ะท่านชิกอย่าประชดฉันขอตัวก่อนนะคะเธอหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้อาลียืนมองตามด้วยความรู้สึกผิดราจิบมองสลับไปมาระหว่างอาลีกับนาราที่เดินจากไปเกิดอะไรขึ้นครับเธอเป็นใครหรอครับฮ่าเธอคือคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ราจิบและฉันก็ทำให้เธอผิดหวังอะแต่ตอนนี้เราต้องรีบกลับก่อนนะครับทุกคนกำลังเป็นห่วงท่านอยู่อาลีพยักหน้าแต่สายตายังจับจ้องไปทางที่นาราเดินจากไปใช่เรามีเรื่องต้องจัดการก่อนเขาพยายามเดินตามนาราแต่ข้อเท้าที่บาดเจ็บก็ทำให้เขาเดินช้าลงราจิบจึงรีบเดินเข้ามาพยุงเจ้านายของเขาพวกเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านสายตาของชาวบ้านจับจ้องมาที่อาลีด้วยความสงสัยเขารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในหมู่บ้านที่ไม่คุ้นเคยในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีสมุนไพรแขวนอยู่หน้าบ้านอาลีเดาว่านี่คงเป็นบ้านของนาราผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมจากนั้นประตูบ้านก็ถูกเปิดออกแต่คนที่ออกมาไม่ใช่นาราแต่เป็นชายชราที่ดูภูมิฐานท่านมาหาอะไรที่นี่ผมมาขอโทษนาราครับอาลีตอบอย่างสุภาพชายชราพิจารณาอาลีอย่างถี่ถ้วนก่อนจะบอกกับเขาว่าข้าคือพ่อของนาราและเป็นผู้นำหมู่บ้านนี้หากท่านต้องการคุยกับลูกสาวของข้าท่านต้องผ่านข้าก่อนผมเข้าใจครับและผมยินดีที่จะอธิบายทุกอย่างชายชราผายมือเชื้อเชิญให้อาลีเข้าบ้านราจิบทำท่าจะตามเข้าไปด้วยแต่อาลีสายหน้าห้ามไว้และให้เขารออยู่ข้างนอกก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านตามชายชราภายในบ้านอาลีพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยสมุนไพรและเครื่องมือแพทย์พื้นบ้านกลิ่นหอมของยาสมุนไพรลอยตลบอบอวนไปทั่วห้องนั่งลงเถอะชายชราชี้ไปที่เบาะไม้ไผ่ที่วางอยู่เล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้นชิคอาลีจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่การมาดูพื้นที่การลงทุนจนเกิดอุบัติเหตุและได้มาพบกับนาราผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกผมแค่อยากให้เธอปฏิบัติกับผมเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับเฮ้ยข้าเข้าใจแต่ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าสำหรับพวกเราความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุดผมเข้าใจครับและผมพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขความผิดพลาดครั้งนี้ดีงั้นข้าจะให้โอกาสท่านและท่านต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนผมต้องทำยังไงครับใช้เวลาอยู่ในหมู่บ้านของเราสัก1 สัปดาห์เรียนรู้วิถีชีวิตของเราเข้าใจคุณค่าของธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วค่อยตัดสินใจว่าโครงการของท่านจะส่งผลอย่างไรต่อพวกเราอาลีลังเลเล็กน้อยนึกถึงตารางงานที่แน่นขนาดแต่เมื่อนึกถึงใบหน้าผิดหวังของนาราเขาก็ตัดสินใจได้ผมยินดีครับดีมากงั้นเราจะเริ่มกันพรุ่งนี้เช้าจากนั้นอาลีก็ออกจากบ้านอาลีพบว่าราจิบกำลังรออยู่ด้วยสีหน้าเป็นกังวลท่านชิคครับเราต้องรีบกลับแล้วนะครับมีประชุมสำคัญรออยู่ยกเลิกทุกอย่าง
ในอีก1 สัปดาห์ข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่เราจะอยู่ที่นี่แต่ว่านี่เป็นคำสั่งราจิปและอีกอย่างฉันคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอาลีมองไปรอบๆหมู่บ้านเห็นชาวบ้านกำลังเตรียมอาหารเย็นควันจากเตาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสีส้มเขารู้สึกถึงความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะได้เรียนรู้และไม่ไกลจากนั้นนักเขาเห็นนารายืนมองเขาอยู่สายตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความระแวงแต่อาลีรู้ว่านี่คือโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองและอาจจะได้ค้นพบบางสิ่งที่มีค่ามากกว่าธุรกิจหรือเงินทองเช้าวันต่อมาเสียงไก่ขันและเสียงชาวบ้านพูดคุยกันก็ดังแว่วมาอาลีลุกขึ้นนั่งรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวจากการนอนบนเสื่อไม้ไผ่รู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวจากการนอนบนพื้นกระดานที่เป็นไม้ไผ่ท่านชิครับอรุณสวัสดิ์ครับผมเตรียมชุดพื้นเมืองไว้ให้ท่านแล้วครับเสียงราจีบดังมาจากข้างนอกกระท่อมอาลียิ้มนึกขอบคุณความเอาใจใส่ของเลขาคนสนิทเขาสวมชุดพื้นเมืองสีน้ำตาลอ่อนรู้สึกแปลกตาแต่ก็สบายตัวเมื่อออกจากกระท่อมเขาก็พบว่าพ่อของนารายืนรออยู่ก่อนแล้วพร้อมสำหรับวันแรกของการเรียนรู้หรือยังครับท่านชิกพร้อมแล้วครับอาลีตอบด้วยรอยยิ้มชายชราพาอาลีเดินไปรอบๆหมู่บ้านแนะนำให้รู้จักกับชาวบ้านอธิบายถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นอาลีฟังอย่างตั้งใจสังเกตทุกรายละเอียดนี่คือยุ้งข้าวของเราใช้ภูมิปัญญาโบราณในการเก็บรักษาข้าวไม่ใช้สารเคมีใดๆอาลีพยักหน้านึกถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ในบ้านเกิดของเขาน่าทึ่งมากเลยครับที่คุณสามารถรักษาวิธีการแบบดั้งเดิมไว้ได้ขณะที่เดินต่อไปอาลีสังเกตเห็นนาราที่กำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับสมุนไพรเขาหยุดมองและรู้สึกประทับใจในความอดทนและความเมตตาของเธอนาราเงยหน้าขึ้นมาเจอสายตาของอาลีพอดีเธอชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าลงอีกครั้งนารามาหาท่านชิกพาเขาไปดูสวนสมุนไพรของเราหน่อยสิลูกนาราลังเลเล็กน้อยแต่ก็เดินเข้ามาอย่างว่าง่ายตามฉันมาค่ะเธอพูดเสียงเรียบก่อนจะพาเขาเดินเข้าไปในสวนสมุนไพรที่เขียวชอุ่มกลิ่นหอมของสมุนไพรลอยตลบอบอวลไปทั่วบริเวณนี่คือสมุนไพรของเรามีสมุนไพรมากกว่า100ชนิดแต่ละชนิดก็มีสรรพคุณทางยาที่แตกต่างกันออกไปคุณรู้จักสรรพคุณของต้นทุกต้นเลยหรือใช่ค่ะนี่คือมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนน่าทึ่งมากเลยนะครับผมคิดว่าความรู้แบบนี้มีค่ามากกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ซะอีกแล้วทำไมคุณถึงอยากสร้างรีสอร์ทที่นี่ล่ะมันทำลายทุกอย่างที่เรารักษาไว้ผมเข้าใจความกังวลของพวกคุณนะแต่ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรที่ทำลายวิถีชีวิตของที่นี่แล้วฉันจะเชื่อคุณได้ยังไงคุณโกหกฉันตั้งแต่แรกพบอาลีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจพูดความจริงผมจะเล่าทุกอย่างให้คุณฟังทั้งเรื่องชีวิตผมเหตุผลที่ผมมาที่นี่และเหตุผลที่ผมปิดบังตัวตนนารา
มองเขาอย่างลังเลแต่ก็พยักหน้าตามฉันมาเธอพาเขาไปนั่งม้านั่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่จากนั้นอารีก็เริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขาตั้งแต่การเติบโตมาในครอบครัวผู้นำและความกดดันที่ต้องสืบทอดบัลลังก์และความฝันส่วนตัวที่อยากจะทำประโยชน์ให้กับผู้คนผมมาที่นี่เพราะอยากสร้างโครงการที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศแต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าการพัฒนาไม่จำเป็นต้องทำลายสิ่งที่มีค่าที่มีอยู่แล้วนาราฟังอย่างตั้งใจสีหน้าของเธอค่อยๆอ่อนลงฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมคุณถึงปิดบังตัวตนบางครั้งการเป็นคนธรรมดาก็ทำให้เราเห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าคุณให้อภัยผมใช่ไหมครับสำหรับการโกหกในตอนแรกนารายิ้มแล้วก็ตอบเขาอย่างอบอุ่นฉันให้อภัยแต่คุณต้องสัญญานะว่าจะซื่อสัตย์กับฉันตลอดไปผมสัญญาอาลีตอบอย่างจริงจังทั้งสองนั่งคุยกันต่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตความฝันและความหวังบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองทำให้ทั้งคู่รู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้นแต่แล้วจู่ๆราจิบก็วิ่งเข้ามาอย่างตื่นเต้นท่านชี้ครับมีเรื่องด่วนจากบ้านเมืองครับมีอะไรเหรอราจิบมีการประท้วงครั้งใหญ่ในเมืองหลวงครับพวกเขาเรียกร้องให้ท่านกลับไปจัดการอาลีมองไปที่นาราเห็นความกังวลใจในดวงตาของเธอเขารู้ว่าต้องตัดสินใจครั้งสำคัญระหว่างหน้าที่ต่อบ้านเมืองและความรู้สึกใหม่ที่กำลังจะก่อตัวในใจผมอาลีเริ่มพูดแต่คำพูดเขาก็ค้างอยู่ที่ลิ้นเขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีเขายืนนิ่งอยู่กลางสวนสายตาสลับไปมองราจิบที่รอฟังคำสั่งอย่างกระวนกระวายและนาราที่มองเขาด้วยสายตาวิตกผมต้องกลับไปแต่ผมสัญญาว่าผมจะกลับมานะนาราพยักหน้าเบาๆความเข้าใจและความผิดหวังปรากฏบนใบหน้าของเธอฉันเข้าใจค่ะท่านมีหน้าที่ที่ต้องทำอาลีจับมือนาราไว้ผมจะไม่ลืมสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่นี่และผมจะกลับมาให้ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงอาลีและคณะก็ออกเดินทางจากหมู่บ้านทิ้งไว้เพียงคำสัญญาและความทรงจำเมื่อกลับถึงอาบูดาบีอาลีก็เผชิญกับสถานการณ์ที่วุ่นวายการประท้วงยังคงดำเนินอยู่และมีข่าวลือเรื่องการพยายามโค่นล้มรัฐบาลท่านชี้ครับเราต้องแถลงการต่อสื่อโดยด่วนที่ปรึกษาคนสนิทเสนอขึ้นอาลีพยักหน้าแต่ใจของเขาก็ยังคงนึกถึงหมู่บ้านเล็กๆในเมืองไทยในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านในเชียงใหม่นาราก็กำลังเผชิญกับความท้าทายของตัวเองลูกคิดจะทำยังไงต่อไปล่ะนารามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าลูกไม่รู้เลยค่ะพ่อลูกรู้สึกสับสนพ่อเห็นว่าเจ้าชายคนนั้นก็ดูมีน้ำใจดีนะแต่โลกของเรากับของเขามันต่างกันมากลูกรู้ค่ะแต่ลูกก็อดคิดไม่ได้ว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจกันได้2 สัปดาห์ผ่านไปอาลียุ่งอยู่กับการแก้ไขปัญหาในประเทศของเขาแต่ก็พยายามติดต่อมาหานาราผ่านจดหมายและโทรศัพท์เท่าที่จะทำได้ผมคิดถึงคุณนะนาราผมอยากกลับไปที่นั่นอาลีพูดผ่านสายโทรศัพท์ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะแต่คุณก็มีหน้าที่ที่ต้องทำฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะ
ผมรู้แต่ผมก็อยากให้คุณได้เห็นโลกของผมบ้างคุณจะมาเยี่ยมผมที่นี่ได้ไหมฉันไม่แน่ใจค่ะมันเป็นโลกที่ฉันไม่คุ้นเคยผมเข้าใจแต่ถ้าคุณเปลี่ยนใจผมจะรอคุณเสมอนะวันเวลาผ่านไปทั้งสองต่างพยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้แม้จะอยู่ห่างไกลกันแต่อุปสรรคก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆท่านชิครับสภาเรียกร้องให้ท่านแต่งงานเพื่อสืบทอดราชวงศ์ท่านจะว่าอย่างไรครับอาลีนั่งนิ่งความคิดของเขาวกวนไปมาระหว่างหน้าที่และความรู้สึกส่วนตัวในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านในเชียงใหม่นาราก็เผชิญกับแรงกดดันจากชุมชนเธอควรลืมเจ้าชายคนนั้นซะเขาคงไม่มีวันทิ้งบัลลังก์มาอยู่กับเราหรอกเพื่อนสนิทของนาราแนะนำเธอนาราได้แต่นิ่งเงียบหัวใจของเธอต่อสู้กับความเป็นจริงที่โหดร้ายในคืนหนึ่งขณะที่นารานั่งมองดวงจันทร์จากระเบียงบ้านของเธอก็ตัดสินใจเขียนจดหมายถึงอาลีในจดหมายมีข้อความว่าเราต่างก็มีหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเองบางทีเราอาจจะต้องยอมรับว่าโลกของเราต่างกันเกินกว่าที่จะอยู่ร่วมกันได้น้ำตาของนาราหยดลงบนแผ่นกระดาษขณะที่เธอพับจดหมายใส่ซองที่พระราชวังในอาบูดาบีอาลียืนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเมืองที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าและความเจริญแต่หัวใจของเขากลับโหยหาความเรียบง่ายของหมู่บ้านเล็กๆในเชียงใหม่เขารู้ว่าต้องตัดสินใจครั้งสำคัญระหว่างหน้าที่ต่อประเทศชาติและความสุขส่วนตัวระหว่างความคาดหวังของผู้คนและเสียงเรียกร้องของหัวใจอาลีหยิบรูปถ่ายของเขากับนาราที่ถ่ายในสวนสมุนไพรขึ้นมาดูรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะหาทางออกให้กับความรักในครั้งนี้ต้องมีสักทางสิต้องมีวิธีที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้แต่เขาก็รู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคที่รอการพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ในเช้าวันต่อมาที่พระราชวังอาลีนั่งอ่านจดหมายจากนาราซ้ำแล้วซ้ำเล่าความรู้สึกหลากหลายปะปนในหัวใจท่านชี้ครับถึงเวลาประชุมสภาแล้วครับเสียงราจีฟดังขึ้นอาลีถอนหายใจเก็บจดหมายลงไหลลิ้นชักขอบใจมากนะราจีฟเดี๋ยวฉันจะไปภายในห้องประชุมสภาบรรยากาศตึงเครียดสมาชิกสภาหลายคนมองมาที่อาลีด้วยสายตาที่คาดหวังท่านชิคเราได้หารือกันแล้วและเห็นว่าถึงเวลาที่ท่านควรแต่งงานเพื่อสืบทอดราชวงศ์เราได้คัดเลือกเจ้าสาวจากประเทศพันธมิตรไว้ให้แล้วอาลีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าผมเข้าใจกับความกังวลของทุกท่านแต่ผมขอเวลาอีกสักหน่อยมีบางสิ่งที่ผมต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนเสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องประชุมแต่อาลีก็ยกมือขึ้นห้ามผมสัญญาว่าจะตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักขอเวลาผมอีก1 เดือนหลังการประชุมอาลีก็รีบกลับมาที่ห้องทำงานเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหานาราผมต้องคุยกับคุณผมจะบินไปหาคุณที่เชียงใหม่พรุ่งนี้อาลีนาราตอบเสียงสั่นฉันไม่แน่ใจว่านี่เป็นความคิดที่ดีหรือไม่ผมรู้ว่าคุณกำลังลังเล
แต่เราต้องคุยกันตัวต่อตัวมีหลายอย่างที่ผมอยากบอกคุณในที่สุดนาราก็ตกลงและวันรุ่งขึ้นอาลีก็เดินทางมาถึงเชียงใหม่เขาขับรถเช่าไปยังหมู่บ้านของนาราใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและกังวลเมื่อมาถึงหมู่บ้านอาลีก็พบกับนาราที่ยืนรออยู่ที่ลานกลางหมู่บ้านของเขาเธอดูสวยเหมือนเดิมแต่ในดวงตามีแววเศร้านาราอาลีเรียกชื่อเธอก่อนจะเดินเข้าไปหาคุณอาลีเราไปคุยกันที่สวนสมุนไพรดีกว่านะคะจากนั้นทั้งสองก็เดินไปยังสวนสมุนไพรสถานที่ที่พวกเขาได้ใกล้ชิดกันครั้งแรกบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านใบไม้เท่านั้นนาราผมอ่านจดหมายของคุณแล้วผมเข้าใจความกังวลของคุณแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อคุณนะนารามองหน้าชิคอาลีด้วยความประหลาดใจคุณหมายความว่ายังไงคะผมพร้อมจะสละราชบัลลังก์ถ้านั่นหมายความว่าผมจะได้อยู่กับคุณนาราอ้าปากค้างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินแต่แต่นั่นเป็นหน้าที่ของคุณนะคะประชาชนของคุณยังต้องการคุณผมรู้แต่ผมก็เรียนรู้ว่าบางครั้งความสุขและความถูกต้องอาจไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหรืออำนาจแต่อยู่ในการทำสิ่งที่เราต้องการแต่ฉันไม่อยากให้คุณต้องเสียสละขนาดนั้นเพื่อฉันอาลีจับมือนาราไว้แน่นแล้วคุณล่ะคุณพร้อมจะเสียสละอะไรเพื่อความรักของเราไหมนาราเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะตอบว่าฉันพร้อมจะไปกับคุณค่ะถ้านั่นหมายความว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันแต่ฉันก็กลัวว่าจะทิ้งครอบครัวและชุมชนไปไม่ได้นั่นแหละที่ผมรักในตัวคุณความรักที่คุณมีให้กับครอบครัวและชุมชนจากนั้นทั้งสองก็นั่งลงบนม้านั่งในสวนมองดูพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินอย่างสวยงามเรามาหาทางออกด้วยกันนะต้องมีวิธีที่เราจะได้อยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องทิ้งหน้าที่ของเราฉันหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันวางแผนอนาคตร่วมกันพวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองอยู่ทั้งจากชาวบ้านในหมู่บ้านและจากบุคคลลึกลับที่แอบตามอาลีมาอนาคตของทั้งคู่ยังไม่แน่นอนแต่ในค่ำคืนนั้นพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆของยามเช้าสาดส่องลงมายังสนามบินนานาชาติเชียงใหม่อาลีนาดารายืนเคียงข้างมือประสานกันแน่นขณะที่รอขึ้นเครื่องบินส่วนตัวที่จะพาพวกเขากลับไปยังอาบูดาบีคุณแน่ใจนะคะว่าจะทำแบบนี้ผมแน่ใจที่สุดเราจะผ่านมันไปด้วยกันหลังจากคืนที่พวกเขาตัดสินใจร่วมกันทั้งคู่ได้วางแผนที่จะสร้างอนาคตใหม่โดยไม่ทิ้งรากเหง้าของทั้งสองฝ่ายอาลียังคงเป็นผู้นำของประเทศแต่จะนำแนวคิดพัฒนาอย่างยั่งยืนมาปรับใช้ส่วนนาราจะนำภูมิปัญญาท้องถิ่นไปเผยแพร่และพัฒนาในระดับนานาชาติเมื่อเครื่องบินลงจอดที่อาบูดาบีสื่อมวลชนจำนวนมากก็มารอต้อนรับอาลีจูงมือนาราเดินลงจากเครื่องเสียงฮือฮาและแฟลชของกล้องดังขึ้นไม่ขาดสายท่านชิคนี่คือใครกันคะนักข่าวคนหนึ่งตะโกนถามชิคอาลียิ้ม
ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่า นี่คือนาราคู่หมั่นของผมและอนาคตราชินีของอาบูดาบี เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งนาราบีบมืออาลีแน่นขึ้นรู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหม่าในวันต่อมาการประชุมสภาครั้งสำคัญก็ได้จัดขึ้นชิคอาลียืนขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยในที่ประชุมนารานั่งอยู่ในที่นั่งพิเศษสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ทั้งคู่ท่านสมาชิกสภาที่เคารพผมได้ตัดสินใจเลือกคู่ครองแล้วและเธอคือนาราหญิงสาวจากประเทศไทยเสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องประชุมบางคนแสดงความไม่พอใจแต่อาลียกมือขึ้นเพื่อขอให้พวกเขาสงบลงผมรู้ว่าหลายท่านอาจไม่เห็นด้วยแต่ขอให้ฟังผมก่อนนาราไม่ใช่แค่คู่ครองของผมแต่เธอจะนำความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ประเทศของเราอาลีอธิบายถึงแผนการพัฒนาประเทศแบบใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยเข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และการพัฒนาอุตสาหกรรมสมุนไพรและการแพทย์แผนโบราณนาราลุกขึ้นยืนเดินไปยืนเคียงข้างอาลีดิฉันอาจจะไม่ได้เกิดที่นี่แต่ดิฉันพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อประเทศนี้และเพื่อประชาชนของท่านเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงท้ายที่สุดสภาก็ลงมติเห็นชอบแม้จะยังมีเสียงคัดค้านอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่เห็นถึงศักยภาพของการวางแผนใหม่ครั้งนี้2 เดือนต่อมาพิธีอภิเษกสมรสระหว่างอาลีและนาราก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ผสมผสานวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศเข้าด้วยกันอย่างลงตัวในคืนวันแต่งงานทั้งคู่ยืนอยู่ที่ระเบียงพระราชวังมองดูเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบเราทำได้แล้วนะคะนารากระซิบทั้งน้ำตาแห่งความสุขอาลีโอบกอดเธอไว้แน่นใช่ครับเราทำได้แล้วและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นและในปีต่อมาอาบูดาบีก็เริ่มเปลี่ยนแปลงสวนสมุนไพรขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นกลางทะเลทรายกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์วิจัยที่สำคัญโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างอาบูดาบีและไทยก็เกิดขึ้นมากมายส่วนที่หมู่บ้านในเชียงใหม่ก็ได้รับการพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับนานาชาติชาวบ้านมีคุณภาพที่ดีขึ้นโดยยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้5 ปีผ่านไปอาลีและนารายืนอยู่ที่ระเบียงพระราชวังอีกครั้งคราวนี้พร้อมกับลูกชายตัวน้อยในอ้อมแขนคุณคิดว่าเราทำถูกต้องแล้วใช่ไหมนาราถามมองดูเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปมากอาลียิ้มจูบที่หน้าผากของเธอเบาๆแน่นอนครับเราพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าความรักสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้และยังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยทั้งสองยืนโอบกอดกันท่ามกลางแสงจันทร์มองไปยังอนาคตที่สดใสที่พวกเขาได้สร้างขึ้นด้วยกันด้วยความรักและความเข้าใจและการยอมรับในความแตกต่างจบบริบูรณ์